เออไปเช็คดีกว่าไม่มีคนเลือกแล้วแค่เราทำคลิปอะไรกี่คนเนาะช่องของฉันปรับแต่งช่องถ้ามันกูกันคมมันต้องเป็นแบบนี้เลยวะไม่อยากให้มันมีแบบนี้เลย เสียงก็เป็นอะไรไม่รู้ต้องพูดดังๆปะวะช่างมันเช็คอย่าหยุดก่อนเลย50จบละโอเคยิ่งดีชอบอยู่50เนี่ยก็ไม่รู้ดิจะทำไงดีว่า50อ๋อดูละลงเกมเป็นส่วนน้อยดีกว่าเพราะว่าใช่มันโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่กับผมเคนกัมโมชแนลนะวันนี้เรามาเช็คกันนะว่าคลิปนี้ขอความสนับสนุนขอความคิดเห็นเนี่ยนะก็มีคนโหวต50นะครับมีคนเลือกอยู่16 คนนะครับก็16 คนนี่มี8 คนอีกเกม8 คนอีกโทร8 คนนะครับก็ผมเขาบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเกมผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงนะเพราะคอมก็กากมือถือก็กากนะครับก็รอเปลี่ยนสเปคคอมแล้วก็สเปคมือถือก่อนเนาะเดี๋ยวผมอาจจะอัดเกมบางเกมให้นะเชื่อกวงเลยโอ้โหง่วงคืนหลับดึกไปหน่อยโอเคก็สำหรับใครที่อยากให้ผมอัดเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ตั้งละใต้ล่างคลิป description ด้วยนะครับไม่ใช่ description สิตรงนี้นั่นแหละคอมเมนต์ให้ผมด้วยเพราะผมไม่รู้จะอ่านเกมอะไรนะไม่รู้เดี๋ยวขอไปคิดก่อนก็นะอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยไม่มีอะไรพูดแหละคลิปนี้ผมก็มาสั้นๆแค่นี้แหละครับโอเคก็บ๊ายบายนะเดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้โหวตคลิปนี้ผมแปะลิงก์ไว้ได้ล่าง description นี้นะครับสามารถเข้าไปดูกันได้แล้วก็ลิงก์ไปอีกแหละแล้วก็เลือกกันได้นะว่าจะให้ผมทำคลิปอะไรเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ผมด้วย